สวัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเราสวัสดีค่ะเขากลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกับนุ้ยอีกแล้วค่ะวันนี้นุกชวนเพื่อนๆมาทำคาราเมลซอสกันนะคะซึ่งคาราเมลซอสราดหน้าเค้กนะคะตกแต่งเค้กให้สวยงามนะคะซึ่งอุปกรณ์มีไม่เยอะไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงๆกันนะคะสิ่งแรกที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะคะในการทำคาราเมลซอสทุกครั้งนะคะคือน้ำตาลค่ะน้ำตาล1 ถ้วยตวงนะคะก็ที่เป็นเทฟลอนนะคะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะเศษ1/4 ถ้วยตวงนะคะเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะค่ะตั้งไฟนะคะจนกว่ากาลน้ำตาลนะคะจะเปลี่ยนสีเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็เหมือนการเคี่ยวน้ำตาลทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเนาะคนตลอดเวลาเนาะสักพักหนึ่งน้ำตาลก็จะเปลี่ยนสีนะคะตอนนี้นะคะน้ำตาลเริ่มไหม้ด้านข้างแล้วเนาะเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะรอจนมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะแล้วเราถึงจะใส่นมที่เตรียมไว้นะคะพอมันเป็นสีน้ำตาลลักษณะจะเป็นอย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆนะคะใส่นมลงไปเลยค่ะมันจะแบบนี่เลยนะค่อยๆใส่นะไม่ใช่ว่าใส่พรวดเดียวนะคะคือค่อยๆใส่นะในลักษณะอย่างนี้นะคะยังค่อยๆใส่นะคะมันก็จะได้สีน้ำตาลพอดีนะเทคนิคคืออยู่ตรงนี้นะไม่งั้นคุณจะได้น้ำตาลที่ไหม้นะคะคือเราต้องกะดีๆไม่งั้นมันไม่สวยนะคะแล้วค่อยๆใส่นะคะอย่างเงี้ยมันจะฟูฟ่องนะคะใส่จนนมหมดนะคะคนต่อค่ะเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะแล้วก็เตรียมในส่วนของเนยนะคะที่จะใส่นะคะเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเตรียมในส่วนของเนยค่ะเอาละค่ะเตรียมเนยใส่ลงไปเลยค่ะเตรียมเนยนะคะแล้วก็คนเนยให้เข้ากับน้ำตาลทั้งหมดนะคะเป็นผสมส่วนแรกอุ้ยโอ้โหโดนตัวเองเลยนี่นะคะคนที่เรียบร้อยค่ะแล้วปิดฝานะคะรอให้มันเย็นแล้วก็ปิดฝานะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะพร้อมทำได้เลยนะคะอันนี้เราจะหยุดแล้วนะคะตอนนี้เห็นไหมนะคะเป็นคาราเมลนะคะที่น่ากินมากๆเลยนะคะโอเคปิดกันค่ะค่ะพักจนเย็นนะคะแล้วก็ไปตกแต่งเค้กกันนะคะทำง่ายๆเลยนะคะราคาไม่แพงต้นทุนต่ำด้วยนะคะลองไปทำกันดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ